เอาละครับผมก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆเราทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกันในเช่นเคยกับผมมิสเตอร์อินนะครับก็ในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำนะครับรถบรรทุกนะครับผมทำจากกล่องกระดาษนั่นเองนะครับผมแล้วจะมีวิธีการทำยังไงกันบ้างแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับไปถ่ายข้างหลังด้วยและถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับโอเค let's go
โอเคครับผมก็สำหรับหัวมอเตอร์และล้อรถนะครับหรืออุปกรณ์ควบคุมรถนะครับหรือรีโมทนะครับเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อจากผมโดยตรงได้นะครับผมมีจำหน่ายอยู่นะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมก็จะทิ้งเบอร์โทรไว้และแอดไลน์มาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับแบตตัวนี้เป็นแบตลี่โพนะครับขนาด 7.4 โวลต์นะครับ 2,000 แอมป์นะครับเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อจากผมโดยตรงได้เหมือนกันนะครับผมก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันเลยแอดไลน์มาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับแอดไลน์ไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอผมนะครับกดไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับผม
และแล้วเราก็ได้ทำรถคันนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมโอเคถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับสนใจรถคันนี้นะครับผมก็จะขายให้นะครับผมก็จะไม่ทำเพิ่มนะครับก็จะมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าใครซื้อก่อนก็ได้ก่อนนะครับโอเคส่วนราคานะครับก็ไปคุยกันที่ไลน์นะครับเดี๋ยวแอดไลน์มาที่เบอร์โทรของผมได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับโอเคครับผมถ้าใครสนใจก็แอดมาได้เลยโอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวรถคันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกรอบนึงนะครับว่ามันวิ่งดีแค่ไหนนะครับผม